โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเคยไหมครับเออเวลาที่เราเห็นต้นไม้ที่เรารักเนี่ยเริ่มเหี่ยวใบเริ่มเหลืองหรือดูไม่สดใสเหมือนเดิมเราก็มักจะพยายามหาสูตรลับสารพัดวิธีมาช่วยชีวิตพวกมันใช่ไหมล่ะครับแล้วอืมหนึ่งในสูตรที่แหมกลายเป็นไวรัลมากๆในโซเชียลตอนนี้ก็คือการเอายาพาราเซตามอลที่เราใช้แก้ปวดลดไข้นี่แหละครับมาละลายน้ำแล้วรดหรือฉีดพ่นต้นไม้ว้าวบางคนถึงขั้นยืนยันหนักแน่นเลยนะครับว่าใช้แล้วใบเขียวขึ้นจริงบางคนบอกว่าต้นไม้ดูสดชื่นขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับ แต่ทว่าอืมในอีกมุมหนึ่งเนี่ยนักวิชาการจำนวนมากเขาก็กลับออกมาเตือนครับว่าพาราเซตามอลอาจไม่ใช่ตัวช่วยสำหรับพืชเลยแม้แต่นิดเดียวแต่อาจเป็นเพียงสารแปลกปลอมที่พืชต้องพยายามรับมืออย่างหนักมากกว่าวันนี้ครับเราจะมาผ่าพิสูจน์กันด้วยวิทยาศาสตร์กันชัดๆไปเลยว่าเม็ดยาสีขาวในตู้ยาบ้านเราเนี่ยเป็นยาวิเศษสำหรับพืชจริงหรือเป็นแค่ความเข้าใจผิดที่ส่งต่อกันมากันแน่ส่วนที่1ต้นตอของความสับสนพารา vs แอสไพรินอ่ะความจริงแล้วเนี่ยพืชมีระบบป้องกันตัวที่ซับซ้อนมากๆครับและไอ้เจ้าความสับสนเรื่องยาพาราเนี่ยมันมักจะเริ่มจากการที่เราไปจำสลับกับยาแอสไพรินนั่นเองครับในทางพฤกษศาสตร์พืชเขามีสารสัญญาณสำคัญตัวหนึ่งครับชื่อว่ากรดซาลิซิลิกหรือซาลิซิลิกแอซิดซึ่งตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการเปิดระบบภูมิคุ้มกันของพืชที่เรียกว่า Systemic Acquired Resistance หรือ SAR ครับผม พูดง่ายๆก็คือเวลาพืชถูกเชื้อโรคเข้าทำลายเนี่ยพืชเขาจะใช้สัญญาณในกลุ่มนี้เพื่อกระตุ้นการป้องกันตัวไปทั้งต้นเลยครับทีนี้จุดที่ทำให้หลายคนสับสนก็คือยาแอสไพรินเนี่ยเขามีชื่อทางเคมีว่าอะเซติลซาลิซิลิกแอซิดมันจึงมีความเชื่อมโยงกับระบบซาลิซิลิกแอซิดของพืชได้ในระดับหนึ่งครับแต่อื้อหือสำหรับสารประการสำหรับสารประการอะสำหรับยาพาราเซตามอลหรืออะเซตามิโนเฟนนั้นคนละเรื่องเลยครับ มันไม่ใช่สารในกลุ่มเดียวกับซาลิซิลิกแอซิดเลยสักนิด และก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนด้วยครับว่ามันทำหน้าที่แบบฮอร์โมนพืชตัวนี้ได้เลย ที่สำคัญกว่านั้นนะฮะงานวิจัยในพืชส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ศึกษาพาราเซตามอลในฐานะสารกระตุ้นภูมินะครับแต่เขาศึกษามันในฐานะสารปนเปื้อนหรือสารแปลกปลอมที่พืชต้องพยายามดีท็อกซ์และกำจัดมันทิ้งออกไปตั้งหากพูดให้เห็นภาพชัดๆเลยก็คือพืชมองพาราเซตามอลเหมือนแขกไม่ได้รับเชิญมากกว่าจะมองเป็นสารอาหารเลิศรสซะอีกครับ เมื่อพืชได้รับสารแบบนี้เข้าไปเนี่ยพืชต้องยอมสละพลังงานมหาศาลเลยนะครับเพื่อเอาไปใช้กับการปรับสมดุลภายในการแปรสภาพสารและการลดพิษแทนที่เอาพลังงานนั้นไปสร้างใบสร้างรากหรือสร้างดอกตามปกติเฮ้อน่าเสียดายแทนพืชจังเลยนะครับส่วนที่3กับดักใบเขียวปรากฏการณ์ฮอร์เมซิสแล้วทำไมบางคนใช้แล้วถึงมาบอกว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงใบเขียวขึ้นจริงล่ะครับเนี่ยอ่ะวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายเรื่องนี้ครับมันเรียกว่าปรากฏการณ์ฮอร์เมซิสครับผมในทางพิษวิทยาเนี่ยสารบางชนิดอาจให้ผลเหมือนการกระตุ้นเมื่ออยู่ในระดับที่ต่ำมากๆครับแต่พอความเข้มข้นสูงขึ้นหรือได้รับต่อเนื่องเนี่ยผลกลับตลบหลังกลายเป็นพิษทันทีเลยครับนั่นแปลว่าในบางกรณี พืชอาจตอบสนองต่อความเครียดเล็กน้อยด้วยการเร่งระบบป้องกันตัวหรือปรับการทำงานบางอย่างชั่วคราวเลยทำให้ดูเหมือนใบมันเขียวขึ้นหรือดูสดชื่นขึ้นมาในระยะสั้นๆได้ครับแต่ต้องย้ำดังๆเลยนะฮะว่านี่ไม่ใช่หลักฐานว่าพาราเซตามอลเป็นยาบำรุงพืชนะครับมันอาจเป็นแค่การตอบสนองชั่วคราวต่อความเครียดและผลแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดกับพืชทุกชนิดทุกโดสหรือทุกสภาพแวดล้อมด้วยนะครับอีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ ตัวแปรกวนครับ บ่อยครั้งนะฮะเวลาคนเริ่มใช้สูตรพาราเนี่ยเขาก็มักจะเริ่มหันมาดูแลต้นไม้อย่างตั้งอกตั้งใจมากขึ้นพร้อมๆกันด้วยทั้งรดน้ำดีขึ้นย้ายไปตำแหน่งที่แสงพอเหมาะหรือบางทีสูตรที่ใช้เนี่ยก็ดันไปผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วย เช่นเครื่องดื่มชูกำลังหรือผงชูรสซึ่งเจ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีน้ำตาลมีอะมิโนแอซิดที่พืชนำไปใช้ได้จริงๆบางส่วนอยู่แล้วนะครับผลที่เห็นว่าต้นไม้สดชื่นขึ้นเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้มาจากพาราเซตามอลโดยตรงเลยก็ได้นะเนี่ยส่วนที่ 4ความเสี่ยงระดับเซลล์และสารตกค้างฟังดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วการใช้ยาคนกับพืชเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าที่หลายคนคิดมากๆเลยแหละครับ 1. ความเครียดออกซิเดชันพาราเซตามอลเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนมากครับว่าเกี่ยวข้องกับการเกิดออกซิเดทีฟสเตรสในพืชหรือภาวะที่มีอนุมูลอิสระสะสมมากเกินสมดุลจนพืชต้องเร่งระบบแอนตี้ออกซิแดนต์ของตัวเองขึ้นมารับมือแบบสุดตัวเลยล่ะครับ 2. รบกวนการสังเคราะห์แสงงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าเมื่อความเข้มข้นมันสูงขึ้นเนี่ยพาราเซตามอลสามารถเข้าไปรบกวนการสังเคราะห์แสงได้เลยนะครับทั้งเรื่องคลอโรฟิลฟลูออเรสเซนซ์ประสิทธิภาพของ PS2 ไปจนถึงการเจริญเติบโตของใบและรากเลยล่ะครับแทนที่ต้นไม้จะได้ประโยชน์มันอาจกำลังเสียสมดุลการปรุงอาหารของตัวเองอยู่ก็ได้นะฮะ 3. การเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลมีงานวิจัยในข้าวโพดรายงานเลยนะครับว่าพบการเปลี่ยนแปลงของระดับ 5 เมทิลไซโตซีนซึ่งเป็นตัวชี้วัดเชิงอีพิเจเนติกภายใต้การปนเปื้อนพาราเซตามอลครับว้าวแต่ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะมันสะท้อนว่ามีผลต่อการควบคุมระดับโมเลกุลแต่ไม่ได้หมายความว่าเรายืนยันผลเสียข้างรุ่นได้ในทุกกรณีนะครับ 4. การดูดซึมเคลื่อนย้ายและสารตกค้างข้อนี้น่ากังวลสุดๆเลยครับเพราะพืชสามารถดูดซึมพาราเซตามอลเข้าไปได้และในบางการทดลองเนี่ยตรวจพบการเคลื่อนย้ายไปยังส่วนที่อยู่เหนือดินหรือส่วนที่เราอาจกินมันเข้าไปด้วยดังนั้นถ้าเอาไปใช้กับผักสวนครัวเนี่ยเรื่องความปลอดภัยอาหารจะกลายเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆทันทีเลยละครับแม้เราจะยังไม่มีคำตอบครบทุกมิติเรื่องความเสี่ยงต่อผู้บริโภคในโลกความเป็นจริงนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นเลยครับเพราะเรายังไม่มีหลักฐานที่แข็งแรงพอว่าพาราเซตามอลให้ประโยชน์คุ้มค่ากับความเสี่ยงเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อยครับผมสรุปสั้นๆแบบชัดๆเน้นๆเลยนะฮะพาราเซตามอลไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นยาบำรุงพืชแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่แข็งแรงพอว่าจะใช้ป้องกันหรือรักษาโรคพืชได้จริงๆครับผมในทางกลับกันเนี่ยหลักฐานที่มีอยู่ส่วนใหญ่กลับชี้ไปทางว่าพืชมองมันเป็นสารแปลกปลอมต้องใช้พลังงานไปกับการรับมือและเมื่อใช้ไม่เหมาะสมเนี่ยก็มีโอกาสเกิดพิษต่อพืชได้สูงมากๆเลยทีเดียวครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้แข็งแรงจริงๆผมแนะนำเช็คลิสต์4ข้อนี้ดีกว่าครับวินิจฉัยให้ตรงจุดดูให้ชัดก่อนครับว่าปัญหาคืออะไรเป็นโรคขาดธาตุอาหารแมลงหรือปัจจัยแวดล้อมอย่างน้ำแสงลมกันแน่ครับแก้ที่สภาพแวดล้อมก่อนครับหลายครั้งต้นไม้ฟื้นได้เองแค่เราแก้เรื่องพื้นฐานเช่นน้ำมากไปไหมดินแน่นหรือเปล่าอย่างที่ 3 ใช้สารที่มีหลักฐานรองรับสำหรับพืชจริงๆครับถ้าอยากกระตุ้นภูมิเนี่ยควรเลือกกลุ่มที่เป็นไคโตซานหรือซาลิไซลิกแอซิดสำหรับพืชโดยตรงจะดีกว่านะครับ 4. ใช้ชีวพันธุ์และจุลินทรีย์ที่เหมาะสมเช่นไตรโคเดอร์มาหรือกลุ่ม PGPR ที่ช่วยส่งเสริมรากแบบนี้เห็นผลยั่งยืนกว่าแน่นอนครับการทำเกษตรคือการเรียนรู้จากธรรมชาติครับความเชื่อไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องคัดกรองด้วยหลักฐานครับอย่าใช้ยาค้นกับต้นไม้เพียงเพราะเขาก็ว่าดีเพราะสุดท้ายแล้วคนที่รับความเสี่ยงไม่ใช่แค่ต้นไม้แต่รวมถึงตัวเราและผู้บริโภคด้วยนะครับใครเคยเจอสูตรแปลกๆเกี่ยวกับต้นไม้อีกบ้างหรืออยากให้เราช่วยผ่าพิสูจน์สูตรไหนคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอัตถเกษตรขอบคุณครับ